ตัวนี้เป็นเครื่องเป่าลมเจ็ตเครื่องนี้สามารถเป่าได้ไกล10 เมตรเลยพี่ดูนี่น้ำหนักเบาสุดๆพี่จ๋าน้ำหนักเบามากๆสำหรับเครื่องนี้นะคะสามารถเป่าฝุ่นเป่าใบไม้เป่าน้ำได้เลยเป่าใบไม้ตามลานกว้างก็ได้หรือว่าเป่าน้ำเวลาพี่ล้างรถแบบนี้ก็สามารถเป่าได้แห้งสนิทความเร็วรอบใหญ่อยู่ที่ 35,000 รอบต่อนาทีเลยรุ่นนี้นะจะได้เป็นกล่องใส่อุปกรณ์แบบนี้เลยพี่จ๋าตัวนี้นะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ซูเปอร์พาวเวอร์โปรแม็ก99 โวลต์นะรุ่นนี้นะจ๊ะพี่เป็นมอเตอร์ทองแดงนะรับประกัน1 เดือน